มีเมืองนึงในอิตาลีนะครับเป็นหนึ่งในเมืองที่มีเรื่องแปลกๆนะครับหรือว่าเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้กับเมืองนี้เยอะมากที่นี่นะครับถูกเรียกว่าเมืองแห่งสีแดงเพราะว่าทั้งเมืองเนี่ยครับคุมโทนสีเดียวกันถูกเรียกว่าเมืองแห่งอาหารแต่จะเกี่ยวข้องอะไรกับสปาเกตตี้โบโลเนสและแฮมโบโลนาหรือเปล่าเขาเรียกว่าแฮมโบโลนาเราก็มาทอดเราไม่สนครับไม่ว่าเขาจะกินยังไงเราจะมาทอดกินขอบคุณครับและที่นี่ครับยังถูกเรียกว่าเมืองแห่งการศึกษาเพราะเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตะวันตกที่ยังคงเปิดอยู่จนถึงปัจจุบันนักศึกษาที่นี่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือทุกคนถือเบียร์คนละขวดและเป็นเบียร์ขวดใหญ่เลยนะเขาน่าจะเรียนเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วก็ถืออย่างเงี้ยเห็นไหมข้างหลังผมเนี่ยและนอกจากนั้นยังมีเรื่องแปลกๆอีกเพียบหอเอ็นไม่ได้มีแค่ที่ปิซซ่านะครับแต่ที่โบโลญญามีถึง2หอไม่ว่าจะเป็นกำแพงที่กระซิบฝั่งหนึ่งแต่เสียงจะไปดังอีกที่หนึ่งเบลได้ยินป่ะมหาวิหารที่สร้างไม่มีวันเสร็จหรือจะเป็นแม้แต่ร่างมัมมี่ของนักบุญหญิงที่ไม่มีวันเน่าเปื่อยทั้งหมดที่ผมพูดนี้อยู่ในเมืองแห่งนี้ครับโบโลญญาประเทศอิตาลีสวัสดีทุกคนนะครับจากประเทศอิตาลีนะครับวันนี้เราจะพาไปหนึ่งในเมืองที่เรียกได้ว่ามีเรื่องแปลกๆอยู่เพียบนั่นคือเมืองโบโลญญาครับตอนนี้เราอยู่ในโซนทัสคานีนะครับเดี๋ยวจะขับไปที่โบโลญญานะครับซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ4ชั่วโมงด้วยกันแต่ถ้ารวมแวะพักนะครับก็น่าจะ5แหละก็ไกลอยู่นะแต่ว่าเราตั้งใจจะไปนอนนะก็จริงๆนั่นก็เป็นเมืองใหญ่เมืองนึงนะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแต่ประเด็นเลยคือเมืองนี้มันมีสิ่งที่น่าประหลาดใจหรือสิ่งที่เป็นแบบที่สุดและยูนิคไม่เหมือนใครอยู่ในเมืองนี้เพียบซึ่งเรารวบรวมมาเป็นข้อๆไปแล้วนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินทางไปถึงแล้วเจอกันนะเมืองโบโลญญาเนี่ยนะครับเป็นเมืองหลักของแคว้นเอมิเลียโรมันญานะครับซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอิตาลีปัจจุบันนี้ครับเป็นเมืองที่มีคนอยู่เยอะเป็นอันดับที่7ของอิตาลีเลยนะด้วยจำนวนกว่า 390,000 คนนะครับแต่ถ้าพูดถึงเมืองโบโลญญานะครับก็จะมีคำนิยามอยู่ทั้งหมด3คำด้วยกันนั่นก็คือคำว่า La Dotta La Rossa Ragazza ครับคำแรกครับ La Dotta เนี่ยนะครับมีความหมายว่าผู้รอบรู้ครับเพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตะวันตกที่ยังคงเปิดอยู่ครับส่วนคำที่2ครับคือ La Rossa นะครับแปลว่าสีแดงครับอันนี้มาจากตึกต่างๆในเมืองนี้เป็นสีแดงนั่นเองนะอันนี้เนี่ยก็เป็นความตั้งใจของเมืองนะครับที่ต้องการคุมสีของอาคารเอาไว้ให้อยู่โทนเดียวกันซึ่งก็ไม่ได้มีแค่สีแดงอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีสีอื่นอยู่ในโทนเดียวกันด้วยนะอย่างเช่นสีอิฐสีเหลืองสีส้มแล้วก็สีชมพูและคำสุดท้ายครับคือคำว่า ragazza ครับซึ่งแปลว่าตัวอ้วนฮะเพราะเป็นเมืองที่ของกินอร่อยฮะแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของอาหารอิตาลีหลายๆเมนูเลยนะครับถึงแล้วนะครับนี่คือเมืองโบโลญญานะฮะเรานอน Airbnb เหมือนเดิมซึ่ง Airbnb เราอยู่ตรงจตุรัสเลยแต่ว่าเดี๋ยวผมเพิ่งส่งทุกคนลงแล้วก็เอารถเนี่ยไปจอดซึ่งต้องไปฝากที่จอดรถนะครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมาบอกตอนจบอีกทีนึงเพราะว่าตอนฝากก็ไม่ได้ดูราคาเหมือนกันแล้วก็ค่อยเดินไปตรงAirbnb ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงจตุรัสเลยถือว่าเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็คนเยอะเหมือนกันนะครับคนมาเที่ยวกันดูแบบเป็นนักท่องเที่ยวซะเยอะเลยถึงแล้วอันนี้ห้องนอนนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำแยกส่วนตัวแล้วก็นี่ฮะนี่มันเห็นจัตุรัสได้ แต่วันนี้จัตุรัสโดนงานอีเวนต์บังและนี่คือโบโลญญาครับอย่างแรกเลยครับที่เมืองนี้เนี่ยก็คือมีเขาเรียกว่าหนึ่งในจัตุรัสที่ใหญ่อันดับต้นๆของยุโรปวันนี้เขาจัดงานเทศกาลภาพยนตร์ด้วยนะฮะพอดีเลยไม่ได้ตั้งใจจะมาตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะแต่ว่ามันมาแล้วมันมีพอดีก็ตามนั่นแหละแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราครับก็จะเป็นโบสถ์ก็ได้รับการบดบังจากงานอีเวนต์เรียบร้อยแล้วนะครับอีเวนต์นี้ชมฟรีนะครับคือด้วยความที่ว่ามันมีพื้นที่ใหญ่มากเนี่ยเขาก็จัดงานนู่นนั่นนี่เต็มไปหมด
เวลาไปเที่ยวตามเมืองในฝั่งยุโรปนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็จะมีคำถามครับว่าเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยเราควรเริ่มเที่ยวจากตรงไหนของเมืองกันแน่นะถึงจะไปเก็บไฮไลท์ต่างๆของเมืองได้ครบนะครับผมมีทริคง่ายๆครับคือหาดูเลยครับว่าจัตุรัสประจำเมืองอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของเมืองมาตั้งแต่ในอดีตนะครับทำให้สถานที่สำคัญต่างๆเนี่ยนะครับจะถูกล้อมรอบอยู่ในแถวนี้นี่แหละและเราก็ค่อยๆขยับไปเที่ยวที่จุดอื่นนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่จัตุรัสของเมืองโบโลญญาก่อนนะครับนี่มีชื่อว่าจัตุรัสมัจจอเรนะเป็นศูนย์กลางของเมืองมาตั้งแต่ศตวรรษที่13แล้วนะครับปัจจุบันนี้โอ้โหแบบเต็มไปด้วยร้านอาหารคาเฟ่อยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยนะอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับโบสถ์ของที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ตั้งใจสร้างให้เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยฮะแต่สร้างไม่เสร็จครับ ส่วนตรงนี้ครับคือมหาวิหารเปโตรนิโอนะครับเป็นมหาวิหารหลักของเมืองนะที่นี่สร้างครั้งแรกครับเมื่อปี 1390 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับเขาตั้งเป้าไว้ว่านี่จะต้องเป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่มันก็ไปไม่ถึงเป้านะสิครับเพราะว่าติดปัญหาหลายๆอย่างเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องของเงินทุนครับเพราะว่าต้องใช้เงินก่อสร้างเยอะและเทคโนโลยีในการสร้างก็มีข้อจำกัดครับมันก็ล่าช้ามาเรื่อยๆครับจนปี 1506 นะครับกรุงโรมเนี่ยก็มีโครงการสร้างมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ขึ้นมาซึ่งทางศาสนาจักรครับก็ไม่อยากให้มีโบสถ์ไหนครับใหญ่ไปกว่าเซนต์ปีเตอร์อีกแล้วโครงการของซานเปโตรนิโอเนี่ยนะครับก็ต้องพับเก็บไปฮะและเขาก็สร้างต่อเติมมาเรื่อยๆครับจนปัจจุบันถึงจะไม่ได้ใหญ่ที่สุดแต่ก็เป็นมหาวิหารที่มีเอกลักษณ์และข้างในเนี่ยโอ้โหสวยมากฮะโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากจริงก็ใหญ่จริงนะกำแพงข้างบนนี่คือสูงไม่ใช่กำแพงข้างบนดิเพดานข้างบนสูงมากนะครับคือสมกับที่เขาบอกว่าตั้งใจสร้างให้ใหญ่ที่สุดในโลกตอนแรกแต่แน่นอนฮะสุดท้ายต่อให้วันนั้นสร้างใหญ่สุดในโลกได้จนเสร็จทุกวันนี้ก็น่าจะมีคนทำลายสถิติอยู่ดีแต่นี้ก็ใหญ่จริงเข้ามาคือเย็นแบบเหมือนเปิดแอร์แต่ไม่ได้เปิดนะข้างนอกก็ร้อนวันเนี้ยเปิดแอร์ปะเนี่ย ด้านข้างครับก็จะมีจำลองเรื่องราวด้วยทำเป็นรูปปั้นต่างๆสวยงามมากทุกคนนะแล้วในโบสถ์ดีบนพื้นมีนาฬิกาแดดแบบสมัยก่อนนี่ดู เอาไว้ดูเวลา นี่ครับคือเขาจะไม่ให้เหยียบนะครับเหมือนดูตอนแดดส่องเข้ามาเหรอว่ามันไปอยู่ตรงไหนแต่สองว่ากี่โมงเลย เห เหมือนออคูล่าในตอนสมัยกรีกที่มันเป็นกลมๆ ใช่ บนนั้น แล้วเขาจะไม่ให้เหยียบเหมือนแบบเขาเก็บเอาไว้อะให้มันแบบแปลว่ามันคลาสสิกมากและนั่นคือโบสถ์ครับและอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจของเมืองนี้ครับฝั่งตรงข้ามเราคืออาคารแห่งแรกนะครับที่มีการใช้งานของเมืองนี้แต่ที่นั่นมีความลับซ่อนอยู่คือมีกำแพงที่ถูกออกแบบให้เป็นเหมือนกับโทรศัพท์ไร้สายในสมัยก่อนอยู่ที่นั่นครับเดี๋ยวไปดูกันและสำหรับ Palazzo del Podesta นะครับก็เป็นอาคารแรกที่ใช้ในการปกครองเมืองครับซึ่งความพิเศษคือทุกคนเชื่อไหมครับว่ามีเหมือนโทรศัพท์ไร้สายแบบโบราณอยู่นะครับซึ่งเป็นบริเวณมุมของ2ฝั่งซุ้มประตูในอาคารครับซึ่งเราจะเรียกกันว่า Votone del Podesta นะครับวิธีการเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่อยู่ๆเนี่ยคนไปคุยกันใช่ไหมแล้วมันก็ได้ยินเสียงขึ้นมาอันนี้เป็นไอเดียที่เกิดขึ้นในสมัยยุคกลางต่างหากครับคือตอนนั้นเนี่ยครับมีโรคระบาดเกิดขึ้นครับแล้วเวลาคนต้องการมาสารภาพบาปกับบาทหลวงเนี่ยมันอยู่ใกล้กันไม่ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการแพร่เชื้อขึ้นมาครับเขาก็เลยสร้างเป็นเสา2ฝั่งแบบนี้ขึ้นมาเพื่อรักษาระยะห่างครับซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นการสร้างตามหลักฟิสิกส์เลยนะแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยโอ้โหมันคงว้าวมากเลยแหละแล้วก็กลายเป็นเหมือนกับโทรศัพท์ไร้สายในยุคนั้นนั่นเองอย่างที่บอกไปครับข้างในเขามีการบอกว่าออกแบบกำแพงเป็นสถาปัตยกรรมแบบพิเศษคือหมายถึงว่าถ้าเรากระซิบตรงมุมกำแพงฝั่งหนึ่งอะอีกฝั่งหนึ่งจะได้ยินด้วยมันเป็นการออกแบบทางสถาปัตยกรรมนะเดี๋ยวผมก็ไปหาจุดนั้นก่อนมันคือไอ้ตรงนี้นะฮะหรอมันจะได้ยินจริงเหรอสวัสดีลองให้เบลพูดมาพูดใหม่เบลได้ยินป่ะได้ยินไหมใช่เห็นไหมทุกคนได้ยินนะผมอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เบลอยู่ฝั่งนู้นตรงนั้นเลยนะแล้วเราจะมาเทสกันฮัลโหลได้ยินปะได้ยินเบลเป็นไงบ้างได้ยิน
ได้ยินไหม ชัดเหมือนมีคนพูดออกมาตรงนี้ ชัดปะนั่นแหละเหมือนมีคนพูดให้ฟัง ได้ยินได้ไงได้ยินจริงๆทุกคนเหมือนแบบมีเสียงออกมาจากตรงนี้เลยทั้งที่แบบอยู่ฝั่งตรงข้าม ถ้าถ่ายจากข้างนอกจะรู้สึกว่าเหมือนเราอะแบบหันหลังชนกันแบบอยู่ไกลกันมากอะแต่ได้ยินชัด แปลกดี นี่คือความสุดยอดของสถาปัตยกรรมในการออกแบบเห็นไหมฝรั่งทุกคนตื่นเต้นดีใจหมด อันนี้ก็คือเนี่ยหนึ่งในความลับของโบโลญญานะครับอีกหนึ่งเรื่องเพราะงั้นถ้าใครมาตรงนี้นะครับอาคารเนี้ยก็สามารถที่จะมาลองเล่นดูได้แบบตื่นเต้นอ่ะคือต้องกระซิบนะครับคือเงียบๆกระซิบแล้วเสียงอะมันเหมือนจะออกมาจากกำแพงอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีเหมือนโทรศัพท์จริงๆนะจริงๆนะดีและเรื่องน่าสนใจถัดมาครับที่นี่มีรูปปั้นของเนปจูนแต่ว่าตรีศูนย์ของเนปจูนนั้นเขาบอกว่าเป็นอินสปิเรชันให้กับโลโก้ของรถยนต์เมซาราติ ไหน นี่เป็นรูปปั้นเนปจูนที่อยู่ตรงจัตุรัสกลางเมือง ส่วนน้ำพุเนปจูนตรงนี้ครับถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 16 นะครับโดยเนปจูนเนี่ยก็เป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับเขามีอาวุธคือตรีศูนย์ที่อยู่ในมือนั่นเองนะซึ่งถ้าทุกคนสังเกตที่ตรีศูนย์นะครับจะรู้สึกว่าเหมือนคุ้นๆไหมนะเพราะว่าสิ่งนี้ครับเป็นแรงบันดาลใจให้กับตราสัญลักษณ์อันโด่งดังของบริษัทรถยนต์มาเซราตินั่นเองนะครับซึ่งมาเซราตินะครับก็เป็นยี่ห้อรถยนต์ที่มีต้นกำเนิดที่เมืองโบโลญญาแห่งนี้เนี่ยแหละและที่เขาเลือกสร้างน้ำพุเนปจูนไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าเปรียบเสมือนอำนาจของพระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปที่ปกครองเมืองครับเหมือนกับเทพเจ้าเนปจูนที่ปกครองท้องทะเลนั่นเอง ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับเนี่ยผมไปตรงจัตุรัสมาใช่ไหมครับซึ่งผมจะบอกว่าการเดินทางมาเที่ยวในยุโรปนะครับโดยเฉพาะบริเวณตรงจัตุรัสที่คนเยอะๆนะครับหรืออย่างในประเทศอิตาลีเนี่ยครับเราจะต้องค่อนข้างระมัดระวังในเรื่องของสิ่งของมีค่าต่างๆของเราด้วยนะครับแต่ในทริปนี้ครับเราสบายใจขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเราพกกระเป๋ากันขโมยอันดับ1อย่างแพ็คเซฟมาด้วยนะครับอย่างรุ่นที่ผมใช้อยู่นะครับก็เป็นรุ่นแพ็คเซฟอีโคนะครับ25 ลิตรจุของได้เยอะสามารถใส่แล็ปท็อปขนาด16 นิ้วได้เลยนะและตัวกระเป๋าเนี่ยนะครับเขาก็ใช้เป็นวัสดุธรรมชาติเกือบ 100% นะครับซึ่งสามารถป้องกันละอองน้ำได้ด้วยมีซิปล็อก3ชั้นนะครับซึ่งช่วยป้องกันของในกระเป๋าเราพร้อมกับตัวล็อกกระเป๋ากับวัตถุต่างๆส่วนตัวโครงข่ายกระเป๋าแล้วก็สายกระเป๋าครับก็จะมีสแตนเลสซ่อนอยู่ด้านในด้วยนะเพื่อเป็นการป้องกันการโดนกรีดแล้วก็โดนตัดสายนั่นเองกระเป๋าใบนี้ไม่ได้ป้องกันแค่เฉพาะของหายเท่านั้นนะตัวกระเป๋านะครับยังมี RFID นะครับที่ช่วยป้องกันการโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวบัตรเครดิตรวมถึงพาสปอร์ตของเราด้วยนะแค่นี้ครับทั้งของและข้อมูลของเราก็ปลอดภัยสบายใจขึ้นแล้วครับไปเที่ยวได้อย่างสบายใจอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับคือที่โบโลญญาเนี่ยมีพอร์ติโกก็คือไอทางเดินแบบเนี้ยที่เป็นซุ้มอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของโบโลญญาเลยเพราะว่าพอร์ติโกที่นี่ครับยาวถึง40 กิโลเมตรหมายความว่าถ้าคุณสามารถเดินตามพอร์ติโกเนี้ยโดยไม่ต้องโดนแดดโดนฝนเลยอะได้จะแทบแบบทั้งเมืองอะคือไม่ได้หมายความว่าไปได้ทุกที่นะแต่หมายถึงว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆอะมันก็จะไม่โดนแดดเลยก็อาจจะไปรอบเมืองได้เลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชม และถ้าทุกคนลองสังเกตนะครับตามอาคารสถานที่ต่างๆในเมืองโบโลญญาเนี่ยครับเราจะเห็นว่าในเมืองนี้มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและดูคลาสสิกมากๆนะครับซึ่งหนึ่งในสัญลักษณ์ของมันเลยก็คือระเบียงทางเดินที่ทำเป็นซุ้มประตูโค้งแบบนี้เขาจะเรียกกันว่าปอติชิดิโบโลญญานะครับซึ่งถ้าเรามองในมุมมองคนในยุคปัจจุบันเนี่ยครับแค่ทางเดินในร่มธรรมดาใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีเบื้องหลังที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับในช่วงศตวรรษที่13เนี่ยเป็นช่วงที่มีนักศึกษามาเรียนมหาวิทยาลัยกันเยอะมากนะครับเขาก็เลยอยากขยายพื้นที่ครับเพื่ออยู่อาศัยเพื่อรองรับจำนวนคนที่หลั่งไหลเข้ามาแต่ก็อยากให้มีพื้นที่ที่อยู่บนถนนอยู่เหมือนเดิมครับเขาก็เลยใช้วิธีการทำระเบียงยื่นออกไปข้างหน้าตึกแทนนะครับทำให้มีพื้นที่แบบเป็นห้องบนเพิ่มขึ้นมาครับส่วนด้านล่างเนี่ยคนก็ยังสามารถใช้เดินสัญจรไปมาได้อยู่นะซึ่งในเมืองโบโลญญาเนี่ยครับมีทางเดินแบบนี้อยู่เยอะมากถ้านับโดยทั่วเมืองแล้วนะครับมีความยาวรวมถึง62 กิโลเมตรได้เลยนะครับและเมื่อปี 2021 นะครับก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะครับซึ่งก็มีคำกล่าวนะครับว่าเราสามารถเดินเที่ยวทั้งเมืองได้โดยไม่ต้องโดนแดดได้เลยนะครับเพราะว่าเดินในซุ้มนี้นั่นเองนะแต่ในความเป็นจริงผมว่ามันก็ยังไม่ทั่วหรอกแต่แค่ว่ามันไปได้พื้นที่ส่วนใหญ่แค่นั้นเองเนี่ยครับมันจะมีอย่างเงี้ยยาวไปเรื่อยๆเลยเป็นแบบกี่กิโลก็ไม่รู้อะไปได้เรื่อยๆฮะซึ่งมีคนบอกว่าเนี่ยคุณสามารถเดินแบบไม่โดนแดดได้เลยทั้งเมืองไม่โดนตรงไหนเนี่ย แดดมาทางนี้ก็โดนอยู่ดีแต่แค่ว่าโอเคมันก็มีร่มเงามันก็บังฝนอะไรอย่างนี้ได้นะ
ก็ยังโอเคครับแต่บางคนอาจจะเขียนเวอร์ไปหน่อยแต่ผมก็ชอบนะที่เขามีอย่างนี้ให้แบบเดินได้ทั่วทั้งเมืองอ่ะมันสบายดีเนี่ยทุกคนเห็นป่ะมันมีทางต่อเนื่องเลยฝั่งโน้นก็มีนะครับมีทุกฝั่งคือเราสามารถเดินในนี้ได้ยาวๆเลยครับในเมืองมีอย่างนี้ตลอดทางไม่โดนแดดก็มีโดนบ้างแหละบางช่วงส่วนอันนี้สวยมากเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเขามีการแบบมีงานศิลปะอยู่ข้างบนด้วยและเรื่องแปลกถัดมาครับของโบโลญญาคือที่นี่มีโบสถ์ที่มีมัมมี่แม่ชีของจริงอยู่ข้างในใช่และเราจะไปดูครับไปเย็นมาก ไม่มีคนมาเลยโอ้ยแล้วแสงลงแบบอย่างกับในหนัง และรู้หรือไม่ครับว่าโบสถ์แห่งนี้ครับมีมัมมี่ของแม่ชีนะครับและเป็นของจริงให้เราได้ดูด้วยนะเป็นร่างไร้วิญญาณที่ทุกคนเห็นอยู่นี่แหละครับเธอคือนักบุญแคทเธอรีนแห่งโบโลญญาครับถ้าถามว่าเธอเป็นใครครับอันนี้ต้องเท้าความไปตอนเด็กๆเลยฮะเธอเกิดเมื่อปี 1413นะครับในครอบครัวชนชั้นสูงของเมืองโบโลญญานี่แหละซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับเธอมีชื่อเต็มว่าแคทเธอรีนเดอวิกรีนะครับพอโตมาถึงในวัย 14 ปีครับแคทเธอรีนก็ตัดสินใจนะครับว่าจะเข้าร่วมคณะนักบวชคลาริสนะครับก็ได้อุทิศตนให้กับศาสนามาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับในที่สุดครับเธอก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะนักบุญก็มีเรื่องเล่าอีกนะครับว่าเธอเป็นผู้มีนิมิตด้วยนะเธอมีประสบการณ์เห็นพระเยซูกับพระแม่มารีครับแต่หลังจากที่เธอเสียชีวิตลงในปี 1463 ครับสิ่งที่แปลกเลยก็คือร่างของเธอกลับไม่เน่าครับไม่เน่ายังไม่พอนะครับแถมยังมีกลิ่นหอมเนี่ยลอยออกมาจากหลุมฝังศพอีกต่างหากซึ่งเรื่องนี้ครับก็สร้างความประหลาดใจมากๆนะครับร่างของเธอเนี่ยก็เลยถูกนำมาเก็บไว้ในโบสถ์แห่งนี้เพื่อให้คนเนี่ยได้เห็นถึงความมหัศจรรย์นี้นี่เองนะซึ่งณปัจจุบันนะครับเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลที่ทำให้ร่างไม่เน่าและมีกลิ่นหอมเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่หรือมีใครไปทำอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวของลูกสาวขุนนางสู่นักบุญผู้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองปิดแล้วเหรอ คือหมายความว่าไงวันจันทร์ปิด ก็เขาเขียน แล้ ว่าว เปิดกี่โมง 10 โมงถึงเที่ยงแล้วก็อีกทีนึง4 โมงถึง 6 โมงเย็นพรุ่งนี้มาได้ 10 โมงถึงเที่ยง โอ้ปิดวันจันทร์ซึ่งเรามาวันจันทร์พอดีก็ในนี้ก็จะเป็นร่างที่ไม่น่าเบื่อของนักบุญแคทเธอรีนและเรามาที่อีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจครับคือหอเอนไม่ได้มีแค่ที่ปิซ่านะครับแต่ที่โบโลญญามีถึง2หอและนี่คือ Two Tower ครับ และนี่ครับก็เป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของเมืองนะครับเป็น2หอคอยโบราณในยุคกลางครับซึ่งเรียกกันว่า The Two Tower นะโดยที่มาของชื่อของทั้ง2หอคอยเนี่ยนะครับมาจากชื่อของตระกูลที่สร้างนี่แหละอย่างหอคอยอันนี้ครับที่เตี้ยกว่าเนี่ยจะมีชื่อว่าการิเซนดานะครับมีความสูงอยู่ที่ 47 เมตรส่วนอันที่สูงกว่าครับชื่อว่าอาซิเนลลีนะครับสูงอยู่ที่ 97 เมตรนะครับซึ่งทั้ง2หอคอยครับถูกสร้างขึ้นระหว่างปี 1109 ถึง 1119 ครับแต่ทำไมเขาถึงต้องมาสร้างเอาไว้ข้างๆกันใช่ไหมทั้งที่แบบก็ไม่ได้มาจากตระกูลเดียวกันนี่หว่าอันนี้ครับมีการวิเคราะห์ครับว่าเป็นการแข่งขันกันระหว่าง2ตระกูลครับเพราะว่าความสูงของหอคอยครับเนี่ยก็บ่งบอกถึงอำนาจและก็ฐานะของคนสร้างนั่นเองนะคนรวยสมัยก่อนครับเขาก็เลยชอบสร้างหอคอยให้สูงๆไว้ก่อนครับเพื่อบอกว่าฉันนี่แหละใหญ่ที่สุดประเด็นเลยคือข้างล่างเขาจัดอีเวนต์อะไรอีกเนี่ยตั้งใจจะมาถ่ายรูปแบบหอเปล่าๆครับข้างล่างมีอีเวนต์อีกแล้วเธอนี่ครับมันจะมีทั้งหมด2หอด้วยกันนะครับอีกหอหนึ่งเนี่ยเอ็นมากเอ็นแบบเอ็นเลยเห็นป่ะเอ็นสุดๆส่วนไอหอสูงเนี่ยจะเอ็นนิดหน่อยนะฮะจะล้มไหม เว้ยของจริงยิ่งใหญ่นะเนี่ยแต่ว่าไม่ดีตรงข้างล่างอย่างเดียวก็มาตั้งที่กั้นอะไรก็ไม่รู้มีไอ้นี่ด้วยคอนเทนเนอร์เดี๋ยวเราจะไปถ่ายจากอีกฝั่งหนึ่งนะเพราะว่าฝั่งนี้มันไม่ค่อยเห็นมันคือตรงนี้นะครับเราใช้เลนส์วายถ่ายแต่ตอนนี้ถ่ายไม่ได้เพราะติดไอ้แดงๆเนี่ยอะไรครับเนี่ย
และถ้าใครอยากขึ้นไปด้านบนนะครับตอนนี้เขาปิดชั่วคราวอยู่นะครับเพราะว่าเขากลัวเรื่องของความปลอดภัยนะโครงสร้างต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเก่ามากแล้วนะครับก็เลยต้องมีการซ่อมบำรุงกันหน่อยนะครับแต่ก็เดินมาดูรอบนอกได้นะครับก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์เลย คือตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับการที่เอาคอนเทนเนอร์มากั้นนี่คือกั้นจริงจังมากครับกั้นแบบห้ามเข้าใกล้อ่ะใช่เพราะถ้าเราเห็นสมัยก่อนเราให้ขึ้นได้แต่ตอนนี้เข้าใกล้ยังไม่ได้เลยมันขึ้นใน Google Map ว่าปิดถาวรด้วยมีความเป็นไปได้สูงว่ามันน่าจะอันตรายแล้วแหละตอนนี้มันดีมากเลยจริงเอ็นทั้ง2 หอคือมันไม่ได้เหมือนหอเอ็นพิซซ่านะที่ทุกคนไปดูแล้วแบบโอ้เอ็นแล้วแบบไปถ่ายรูปตอนนี้คือเอ็นและเอ็นแบบจะล้มอ่ะและอีกหนึ่งแฟกต์น่าสนใจของโบโลญญานะครับคือที่นี่มีมหาวิทยาลัยนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังเปิดทำการอยู่ซึ่งอยู่ที่เมืองโบโลญญานี่เลยเราจะพาเดินไปดูกันนะในวิทยาเขตนั้นอาจจะไม่ได้เข้าไปวุ่นวายอะไรมากเพราะว่ามันเป็นเหมือนแค่โซนหนึ่งครับคนทั่วไปเดินเข้าไปได้เลยเนาะเดินไปตามถนนเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาเจอกับอัลมาเธอสตูดิโอรัมนะครับหรือก็คือมหาวิทยาลัยโบโลญญานั่นเองนะซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยนะครับที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตะวันตกที่ยังคงเปิดอยู่นั่นเองที่นี่ครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1088 นะครับเริ่มต้นมาจากการไปโรงเรียนสอนกฎหมายก่อนจนถึงช่วงศตวรรษที่ 14 ครับมีการเพิ่มสาขาอื่นๆนะครับเข้ามาหลากหลายมากขึ้นรวมถึงเป็นมหาวิทยาลัยแรกๆในอิตาลีเลยนะครับที่มีปริญญาสำหรับผู้หญิงครับโดยผู้หญิงคนแรกนะครับที่รับปริญญาจากที่นี่ครับเธอมีชื่อว่าเบตติเซียก็ซาดินีนะฮะเธอเรียนจบกฎหมายนะครับและยังเชื่อกันด้วยนะครับว่าเธอคือหญิงคนแรกนะครับที่สอนในมหาวิทยาลัยครับซึ่งชื่อของมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยนะครับก็มีความหมายว่ามารดาผู้ให้กำเนิดการศึกษานั่นเองนะก็เหมือนเป็นต้นแบบของหลายๆมหาวิทยาลัยที่เกิดขึ้นในยุโรปด้วยครับแน่นอนตอนนี้โอ้โหวัยรุ่นเพียบวัยรุ่นมหาลัยกินเบียร์ทุกคนแบบกินเบียร์กันหมดนั่งปาร์ตี้กันอันนี้เหมือนแบบฟิลร้านเหล้าข้างมออ่ะเนี่ยแต่ละตึกก็จะมีแต่ละคณะกันไปคนเยอะมากตอนนี้ก็คือเข้าเขตมหาลัยนะครับเนี่ยครับเขาก็จะมีใบประกาศใบปิดร้านเนื้อโฆษณามีกราฟฟิตี้สวยงามมหาวิทยาลัยโบโลญญานะครับร้านเหล้าข้างมอเห็นยังเขาดื่มกันตั้งแต่ 6 โมงเย็นฮะ เร็วกว่าบ้านเราอีกตั้งแต่แดดยังเปรี้ยงเนี่ยเขาดื่มมาแล้วนักศึกษาที่นี่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือทุกคนถือเบียร์คนละขวดและเป็นเบียร์ขวดใหญ่ด้วยนะเขาน่าจะเรียนเสร็จอ่ะใช่เรียนเสร็จแล้วก็ถืออย่างเงี้ยเห็นป่ะข้างหลังผมเนี่ยถือเดินกันเดินคุยกับเพื่อนไว้ไงวะอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้มีแต่ฝรั่งนะดูมีคนเอเชียด้วยมีเด็กแบบหลายเชื้อชาติเหมือนกันที่มาเรียนนะที่โบโลญญาแห่งนี้ตรงนี้มีทั้งหมด11 คณะนะครับที่ผมอ่านมาแต่ละตึกแต่ละโซนเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นคณะแล้ววัยรุ่นก็เนี่ยจะมานั่งสัมมาเลเทเมาแล้วก็มีคนดูเพี้ยนๆแปลกๆด้วยปะปนกันเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็มีวัยรุ่นมีคนทั่วไปมาเดินด้วยนั่นแหละมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังเปิดทำการอยู่ครับและอีกหนึ่งเรื่องน่าสนใจของโบโลญญาครับก็คือที่นี่สมัยก่อนสภาพเหมือนเวนิสหรอน้ำท่วมหรอไม่ได้น้ำท่วมแต่มีคลองเหมือนเวนิสเลยแต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าในโบโลญญาเนี่ยครับมีอยู่ย่านหนึ่งครับถูกเรียกว่าเป็น Little Venice ด้วยนะแต่จริงๆแล้วครับโบโลญญาในยุคสมัยยุคกลางเนี่ยครับเป็นเมืองที่มีคลองเยอะมากเหมือนกันนะแต่ปัจจุบันครับเขาก็เอาไปทำเป็นถนนเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่เพียงบางจุดให้เราได้เห็นอย่างตรงนี้ที่เรียกว่าคลองโมรีนครับก็อยู่ในย่านของลาพิโคล่าเวเนเซียนะครับก็นึกภาพไม่ค่อยออกเหมือนกันนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามีคลองเยอะๆเนี่ยจะสวยขนาดไหนมาในซอยเหมือนจะเหลือแค่ตรงนี้นะครับที่ยังเป็นช่องให้เราแบบดูว่ามันเป็นน้ำมาสมัยก่อนเขาบอกว่าก่อนมันก็เป็นเส้นทางน้ำเนี่ยก็มีเส้นทางบอกอยู่ที่มีอยู่ตอนนี้ปึ๊บโอ้ยมีอยู่จริงคือฝั่งนี้มันเป็นช่องมันเลยสวยใช่ไหมแต่ฝั่งนี้เห็นเต็มนี่ครับก็คือเหลือเท่านี้ก็คือเหมือนนะเหมือนที่เวนิสเลยฟีลเดียวกันนะครับเมื่อกี้เราช้อปปิ้งนะเพราะว่าเรานอน Airbnb จะไปทำกับข้าวกินเองนี่ซื้อมาเต็มเลยนะครับเดี๋ยวจะมี
เรื่องเกี่ยวกับอาหารที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเมืองโบโลญญาด้วยแล้วคืนนี้เขาก็มีงานเทศกาลถ่ายภาพยนตร์ด้วยก็เดี๋ยวจะส่องให้ดูนิดนึงเพราะตอนนี้ประมาณทุ่มจะครึ่งแล้วเราจะขึ้นบนห้องก่อนกลับมาอีกครั้งครับตรงจัตุรัสที่พักเราก็อยู่แถวนี้เลยคนมานั่งเล่นกันเยอะมากตอนนี้เขาเทสระบบเสียงนะครับเทศกาลภาพยนตร์ผู้คนเริ่มมาจับจองที่นั่งบางคนก็นั่งไอ้ร้านข้างๆนี่แหละเปิดเบียร์แล้วนั่งดื่มกันอย่างใจฉ่ำนะครับเดี๋ยวต้องมีวิธีเปิดแน่นอนตรงซอยที่พักเรานะครับมันเป็นย่านที่เรียกว่าคลาสวิลาเตโลอารมณ์แบบว่ามีสตรีทฟู้ดมีบาร์มีร้านอาหารเยอะๆถ้าเกิดว่าคุณอยากกินร้านโลคอลนั่งเล่นดื่มไวน์เนี่ยในซอยทั้งซอยครับเป็นบาร์หมดนะก็คือย่านเลยอันนี้คือย่านของเขาเลยและความจริงที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งครับหลายคนถามว่าแล้วแฮมโบโลนาเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเมืองโบโลญญาหรือเปล่ามีทฤษฎีที่บอกว่าเกี่ยวครับเพราะแฮมโบโลนานะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยชื่ออยู่แล้วแหละครับรู้ไหมครับว่าอาหารชนิดนี้มีต้นกำเนิดมาจากไส้กรอกชนิดหนึ่งของเมืองโบโลญญานั่นเองครับไส้กรอกชนิดนั้นครับมีชื่อว่ามอตตาเดลล่านะครับซึ่งมีหลักฐานนะครับว่าเป็นเมนูเนี่ยที่เขาทำกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยโรมันแต่ว่าเริ่มมีการออกสูตรแล้วก็ควบคุมการผลิตจริงจังเนี่ยในช่วงปี1661ครับแต่ทำไมคำว่าโบโลญญากับโบโลนาเนี่ยที่สะกดคำเหมือนกันถึงออกเสียงไม่เหมือนกันล่ะต้องย้อนนะครับกลับไปในช่วงที่ชาวอิตาลีเนี่ยครับอพยพเข้าไปอยู่ในอเมริกาครับพวกเขาเนี่ยได้เอาสูตรการทำไส้กรอกมอตตาเดลล่าเนี่ยนะครับเข้าไปด้วยครับแต่สำหรับชาวอเมริกันแล้วนะครับการออกเสียงว่ามอตตาเดลล่าเนี่ยมันออกเสียงยากฮะเขาก็เลยเอาชื่อเมืองโบโลญญาครับมาตั้งใหม่ครับแล้วคนอเมริกานะครับเขาก็เรียกเพี้ยนมาเป็นโบโลนีครับหลังจากนั้นครับก็ทำให้คนรู้จักอาหารชนิดนี้ในชื่อนี้มาโดยตลอดครับแต่ที่คนไทยเรียกกันเนี่ยจะเรียกว่าโบโลนานะครับโอเคครับตอนนี้ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าสนใจของเมืองโบโลญญาคือเกี่ยวกับสปาเกตตี้โบโลเนสคือที่โบโลญญาเนี่ยเขาจะเรียกว่ากาเลียเทเลอัลรากู Tagliatelle al ragù เขาบอกเป็นอาหารอิตาเลียนดั้งเดิมต้นกำเนิดมาจากเมืองโบโลญญานะครับนี่ฮะวันนี้เราก็เอามากินด้วยแล้วก็ที่เหลือก็คืออะไรที่เราอยากทำเราก็ทำและแน่นอนครับเขาเรียกว่าแฮมโบโลนาเราก็มาทอดเราไม่สนครับไม่ว่าเขาจะกินยังไงเราจะมาทอดกินขอบคุณครับ แล้วก็มาอีกหนึ่งข้อสำคัญเลยครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยอยู่แล้วแหละว่าไอ้สปาเกตตี้โบโลเนสเนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่าทาเลเทเลอารากูนเนี่ยซึ่งเป็นพาสต้ายอดนิยมครับมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เมืองโบโลญญาครับครั้งแรกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเกิดในงานแต่งของลูกสาวสมเด็จพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่6ครับโดยเมนูนี้ครับถูกคิดค้นขึ้นในงานนี้เนี่ยแหละโดยเจ้าเส้นพาสต้านะครับเรียนแบบมาจากเส้นผมสีทองอันสวยงามของเจ้าสาวครับก็เลยเกิดเป็นตักเลียตาเล่นะครับหรือว่าเส้นแบนบางที่เรารู้จักในปัจจุบันและก็จะมีแค่เส้นเนี่ยมันก็จะไม่คอมพลีทนะสิเขาก็เลยคิดซอสเนื้อสูตรพิเศษที่เรียกว่ารากูขึ้นมาครับซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างมะเขือเทศเนื้อบดผักไวน์แดงและนมหรือว่าครีมนะครับเคี่ยวจนได้รสชาติกลมกล่อมและปัจจุบันก็กลายเป็นเมนูประจำเมืองโบโลญญาไปแล้วไม่ว่าร้านไหนก็ต้องมีเมนูนี้ครับโอเคทุกคนตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มจะครึ่งนะครับเทศกาลภาพยนตร์คนเยอะมากอยู่ข้างล่างเพราะว่าจากห้องเราเนี่ยมองเห็นจัตุรัสนะครับคิดว่าหนังน่าจะเริ่มฉายแล้วก็คนน่าจะอยู่กันยาวๆเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศโอ้ยดูสิคนเพียบเลยอันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังของเวทีถ้ามองทะลุไปนี่คือแบบคนน่าจะเยอะมากก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะแบบไปอาบน้ำนอนแล้วก็อาจจะได้ดูบรรยากาศที่เขาดูหนังกันนิดหน่อยก็เป็นเทศกาลประจำของในเมืองนะครับข้อเสียคือผมไม่ได้เห็นจัตุรัสแบบที่มันควรจะเป็นเนาะแต่ข้อดีคือการที่ได้เห็นว่าแบบช่วงเทศกาลของเขาว่ามีร้านมีงานมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปนอนนะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบายอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะครับจากที่พักนะฮะก็ตอนนี้กำลังเดินผ่านย่านที่เป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบตลาดของที่นี่ครับก็จะมีของขายมีตลาดสดกลางคืนย่านนี้ก็จะมีบาร์นะครับ
จะมีพวกร้านวายร้านอาหารมีบาร์เนื้อสัตว์แฮมต่างๆ ที่เราเคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้นี่ก็มีขายโบโลน่ามีขายปลาด้วยปลาแบบสดๆแท้ๆค่าฝากรถนะครับราคาโหดมาก48 ยูโรนี่ผมไม่ได้โดนแกงใช่ไหมประมาณเกือบ 2,000 ฝากรถไม่คิดว่าจะแพงขนาดนี้ อีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจนะครับของโบโลญญาเนี่ยที่นี่มีโบสถ์นะครับที่อยู่บนเขาและมีพาติโกที่ยาวที่สุดในโลกฮะแต่เราไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าเราเอาข้อมูลมาให้ฟัง อย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งเมืองโบโลญญาเนี่ยนะครับมีทางเดินแบบนี้ยาวถึง62 กิโลเมตรแต่ว่าจะมีจุดหนึ่งครับซึ่งเป็นระเบียงทางเดินที่ยาวที่สุดในโบโลญญาเขาเรียกทางเดินตรงนี้ว่าปอติชิดิซานลูกานะครับมีความยาวเกือบ4 กิโลเมตรเลยนะครับตลอดทางเดินก็จะมีซุ้มโค้งรวมกันทั้งหมดกว่า666ซุ้มด้วยทางเดินนี้จะใช้เป็นทางเดินจากเมืองด้านล่างครับเพื่อขึ้นไปยังมหาวิหารซานลูกาซึ่งอยู่บนเนินเขาด้านบนนั่นเองนะถือว่าเป็นหนึ่งในมหาวิหารสำคัญและมีขนาดใหญ่มากๆแห่งหนึ่งของโบโลญญาด้วย และทั้งหมดนั้นครับก็คือเรื่องราวที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับเมืองโบโลญญานั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งเมืองใหญ่ของอิตาลีนะครับถ้าเกิดว่าใครผ่านมาแล้วมาเที่ยวอยากมาดูเรื่องเหล่านี้ที่ผมเล่าให้ฟังก็ได้ครับก็ลองมาเที่ยวดูนะและสุดท้ายนะครับใครที่กำลังจะมีแพลนนะครับอยากได้กระเป๋าที่มีฟังก์ชันกันขโมยแบบครบๆนะครับลองเข้าไปดูของแพ็กเซฟได้เหมือนกันนะฮะมีให้เลือกหลายรุ่นหลายขนาดเลยจะเดินทางในประเทศหรือว่าต่างประเทศใช้ได้หมดนะโดยเฉพาะยุโรปครับใครกังวลแบบไปยุโรปแล้วแบบมันจะมีพวกแบบว่ามากรีดกระเป๋าเราขโมยของเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆหรืออย่างอิตาลีอย่างนี้นะก็สามารถไปดูได้ใครสนใจครับสามารถซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศครับหรือไม่ก็ทางออนไลน์มีทั้ง Shopee Lazada ได้เลยนะฮะส่วนใครซื้อใน Shopee นะครับเรามีโค้ดส่วนลด 10% นะครับมาฝากทุกคนด้วยครับไปตามนี้เลยฮะนี่ขึ้นอยู่นี้นะครับนี่คือกระเป๋ากันขโมยอันดับหนึ่งนะครับก็ใช้แล้วจะได้สบายใจทุกการเดินทางนั่นเองฮะเดี๋ยววันนี้เราไปแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับไป